นะครับวันนี้หมอยาข้างบ้านพามาเก็บใบกลุ่มนะครับต้นกลุ่มกามนะยอดอ่อนแบบนี้นะฮะแล้วก็ส่วนของดอกแบบนี้นะฮะเนี่ยเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับเริ่มติดดอกนะติดดอกติดยอดอ่อนอย่างนี้เก็บไปทำผักกลุ่มดองนะครับกินกับน้ำพริกอร่อยนะครับนะหวังว่าหลายคนคงจะโปรดปรานนะครับนะมีใครเคยกินหรือยังครับนะปีนี้ได้กินกันหรือยังเริ่มติดดอกแล้วนะครับต้นกลุ่มมันติดดอกกันแล้วต้นนี้ก็เกิดอยู่ริมทุ่งนะครับนี่นะฮะต้นไม่ใหญ่แต่ว่าก็ดอกอ่อนดีนะครับส่วนของใบนี่นำไปเข้ายาพวกลูกประคบได้นะฮะส่วนของเปลือกก็เข้ายาประคบได้เหมือนกันนะครับเป็นยาลดร้อนนะครับพวกนี้ขับลมในลำไส้ได้ดีนะฮะขับลมนะครับเป็นยาร้อนนะฮะต้นกลุ่มตัวนี้เป็นกลุ่มบกนะครับกลุ่มบกใบจะมนจะค่อนข้างมนกว่านะค่อนข้างมนกว่ากลุ่มน้ำจะใบยาวแหลมนะฮะแต่ว่าเวลาใช้เข้ายาก็ใช้ทั้งสองนะครับกลุ่มทั้งสองกลุ่มบกกลุ่มน้ำนะครับเนี่ยลักษณะเปลือกนะครับนี่นะครับลักษณะเปลือกถากเปลือกไปเข้ายานะครับส่วนของยอดก็นำไปดองนะครับนำไปดองหรือทำให้สุกนะฮะถ้ากินสดนี่ก็จะมีสารพิษเล็กน้อยนะครับสารพิษอ่อนๆนะครับพวกไซยาไนด์นะครับแต่ถ้าผ่านวิธีการดองพวกสารพิษต่างๆที่ตกค้างก็จะหายไปนะครับก็กินได้นะครับบกนี่นะยอดส่วนของดอกนะครับส่วนของใบอ่อนนะอย่างนี้นะครับต้นนี้ก็ลอยมีคนเก็บไปเยอะแล้วนะมาเจอก็เลยถ่ายมาฝากกันนะชแนลเก็บก็คอมเมนต์มากันได้นะครับปีนี้กินกันหรือยังได้กินกันหรือยังนะฮะสำหรับผักกลุ่มดองนะนำไปดองเองได้นะ